ทุกคนครับไปเจอของดีมาบอกกันอีกแล้วนะครับผมไปเจอผัดไทยถาดทะเลแบบจุกๆมานะครับในราคาแค่หลัก10เท่านั้นเองจานนี้นะครับมีทั้งกุ้งปลาหมึกมีหอยแมงภู่มีแคบหมูให้ด้วยใส่มาแบบจานใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้เลยนะครับสำคัญนั่งกินแบบชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแอร์เย็นๆดูวิวดีแบบนี้เลยให้ทุกคนลองทายว่าผัดไทยทะเลแบบที่ใส่มาแบบเต็มๆแบบนี้แถมนั่งกินในแอร์ชมวิวแบบนี้เนี่ยแอบใบ้นะครับในราคาหลัก10เท่านั้นเองให้ทุกคนลองทายกันเข้ามาดูนะครับว่าจานนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวยังไงผมมาทำคลิปเฉลยนะครับ